นับสนุนโดย AIS ช่วงกระเป๋าแวะช็อปถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมสะพานปลาอ่างศิลาวันนี้มิ้งขอรับหน้าที่แทนพี่เพลงนะคะวันนี้มิ้งชวนเพื่อนซีทันค่ะสวัสดีค่ะมาช็อปอาหารทะเลสดๆกันค่ะตามไปดูกันเลยค่ะจริงๆเลยนะครับได้น้องมิ้งกับเพื่อนสุดซีอย่างน้องพันธุ์มาช่วยกันเป็นพิธีกรพาเรามาเที่ยวที่สะพานปลาอ่างศิลากันแม่พิธีกรตัวน้อยของเราตื่นเต้นกันใหญ่เชียวครับได้มาเห็นกุ้งหอยปูปลาตัวโตๆแบบนี้ก็ที่กรุงเทพไม่มีให้เห็นใช่ไหมล่ะครับดูสิครับท่าทางกุลีกุจอเข้าไปซักถามพ่อค้าแม่ค้ากันใหญ่เลยนะครับเนี่ยพันวันนี้มาเดินสะพานปลาอ่างศิลามีของสดๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะใช่แถมยังได้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกอาหารทะเลสดๆด้วยเพื่อนๆคะมาบางแสนอย่าลืมมาสะพานปลาอ่างศิลากันด้วยนะคะแล้วไปพบกับช่วงหน้าของรายการกระเป๋าเดินทางได้เลยค่ะเย้ช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำไปเดินสะพานปลามาได้อะไรบ้างมิ้งก็ได้ทั้งของสดของแห้งไปฝากคุณพ่อเพียบเลยค่ะดีจังเลยนะคะและตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะนั่นก็คือช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำเราจะมานั่งพูดคุยแล้วก็ทบทวนเรื่องราวในวันนี้นะคะวันนี้น้องมิ้งประทับใจอะไรคะตอนที่เราได้ไปเล่นน้ำทะเลกันค่ะแล้วก็ตอนที่มิ้งได้เกาะปราสาททรายด้วยค่ะเพราะว่ามันแบบว่าได้ใช้มือจับทรายแล้วมันนุ่มๆดีค่ะมิ้นชอบมากเลยแล้วพี่มังกรล่ะคะพี่ชอบตอนปั่นจักรยานสามัคคีครับทำไมล่ะคะมันต้องสามัคคีกันหรือเปล่าถึงจะไปได้ใช่ค่ะแล้วคุณแม่ล่ะคะชอบอะไรเป็นพิเศษชอบพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใต้ทะเลของบางแสนเนี่ยค่ะคุณแม่มา 2-3 ครั้งแล้วค่ะแต่ประทับใจทุกครั้งเลยที่มาค่ะปลาสวยใช่ไหมคะสวยค่ะมีปลาใหม่ๆเยอะเลยค่ะแล้วบางแสนในความทรงจำของคุณแม่เป็นยังไงล่ะคะเมื่อก่อนคุณแม่มากับเพื่อนๆนะคะก็เที่ยวแบบวัยรุ่นแล้วก็สนุกสนานค่ะแต่ตอนนี้มากับครอบครัวก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะสำหรับน้องเพลงนะคะความทรงจำที่บางแสนก็คือจำได้ว่าไม่นานมานี้ก็เคยมาที่นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็มีสัตว์น้ำใหม่ๆมาอีกเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ทะเลตอนเด็กๆจำได้ลางๆว่าตอนนั้นน้ำดำลงไปเล่นน้ำแล้วตัวเนี่ยดำปิ๊ปีเลยค่ะตอนนี้สะอาดขึ้นไหมคะสะอาดขึ้นนะคะสงสัยจะดำแดดแล้วคุณแม่ว่าการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมแบบไหนที่เหมาะกับครอบครัวล่ะคะก็เป็นการท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะอย่างเช่นคุณแม่พาน้องมิ้งไปพาครอบครัวไปที่ราชบุรีค่ะมีให้อาหารแกะด้วยใช่ไหมคะน้องมิ้งชอบมากเลยค่ะการให้อาหารแกะสนุกใช่ไหมพี่มังกรชอบที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนปลายครับแล้วที่ปลายมีอะไรบ้างคะมีอากาศหนาวครับมีถนนคนเดินตอนกลางคืนชอบธรรมชาติใช่ไหมใช่ครับค่ะการมาเที่ยวในครั้งนี้น้องมิ้งได้อะไรบ้างคะมิ้งก็ได้ความรู้ของสัตว์ใต้ท้องทะเลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วพี่มังกรล่ะคะ ได้ปั่นจักรยานสามัคคีออกกำลังกายครับ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ คุณแม่ก็ได้ทานอาหารทะเลสดๆเยอะแยะเลยค่ะค่ะสำหรับน้องเพลงวันนี้นะคะก็ได้ไปเล่นทะเลบางแสนได้เห็นว่าบางแสนเปลี่ยนไปจากความทรงจำเดินอย่างไรแล้วมีอะไรดีขึ้นบ้างแล้วก็ได้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกใต้ทะเลเยอะแยะเลยค่ะได้รู้จักกับปลาบางชนิดที่เราไม่เคยรู้จักแล้วครั้งหน้ามาเพลงก็จะอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยค่ะแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายปั่นจักรยานสามัคคีได้ไปว่ายน้ำด้วยค่ะใช่ไหมสนุกไหมสนุกค่ะวันนี้นะคะน้องเพลงต้องขอบคุณคุณแม่ไก่พี่มังกรแล้วก็น้องมิงมากๆเลยนะคะที่มาเที่ยวกับเพลงในครั้งนี้ทำให้ได้ประสบการณ์อะไรไปอีกเยอะแยะเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการกระเป๋าเดินทางกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำแล้วค่ะน้องเพลงกับครอบครัวของน้องมิงต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสำหรับครอบครัวที่สนใจร่วมเก็บเกี่ยวความประทับใจกับรายการกระเป๋าเดินทางของเราส่งภาพถ่ายครอบครัวมาได้ที่ #กระเป๋าเดินทาง facebook.com/9television หรือกดไลค์ที่เพจรายการกระเป๋าเดินทางครับดวงตาที่ฉันคอยเฝ้ามองก็รู้ว่าไม่สบายเวลาที่เธอเดือดร้อนใจให้ฉันเข้าไปคลายความจริงที่เธอไม่เข้าใจมีฉันที่คู่เคียงกายที่ฉันไม่เข้าไปเพียงเพื่อรู้สึกซ้ำไปคุกใจ